เราให้อยู่กับผมเช่นเคยนะมีได้เกมเมอร์ทีวีนะฮะกับน้องครับชื่อว่าอะไรไม่ใช่ชื่อมึงอะชื่ออะไรชื่อเอาดีกว่าชื่อว่าเบกชื่อวินเซนต์นะครับผมน้องผมเองเข้ามาแล้วใช่ไหมเสียงมาจะเบานะครับผมไปเข้ามานะครับผมเรามาเล่นกับน้องกันนะครับเราอยู่กันในเกมโมบายเลเจนด์นะครับเรื่องต่อไปห้องนี้มีแต่ประเทศไทยกับประเทศอะไรวะเนี่ยรู้จักจำไม่ได้รู้จักบามอนกูชอบตัวนี้เหรอเดี๋ยวจะไม่ต้องมาแย่งบามอนพี่เดี๋ยวบอกว่าฉันเดินในเลนบนดิบอกว่าฉันเดินในเลนบนอ่ะที่พี่เคยสอนนะตัวนี้ผมจะใช้แบบนี้นะแล้วก็อันนี้นะนี่ก็เป็นแบบนี้นะผมแบบตัวนี้นะเทวรีวิวตัวบามอนเป็นในตัวเลยแล้วกันถ้ามันมีชื่อเหมือนกันด้วยเหมือนอ่ะคล้ายๆกันอ่ะหยุนเจ้ากับโลลิต้าใช่ไหมชื่อมันเนี่ยแสดงว่ามันเชิญเล่นด้วยกันนี่พี่น้องกันแน่เลยเราเป็นพี่น้องกันไม่มีเงามันดูยังไงอยู่นะเว้ยเปิดเงาดิมันแม่งแรงด้วยความแหลกอีกแล้วนะครับเยอะมันไปบนเยอะเลยวะไปกลางมาไปปะเนี่ยมีตัวนึงเนี่ยเอามาเลยเนี่ยกระโดดใส่มันพอมาออกมาอย่าเพิ่งบวกดิเพิ่มเลือดก่อนไม่เพิ่มเลือดล่ะกลับบ้านไปรีบมาแม่งอยู่แต่ในป้อมไอ้สัตว์เดี๋ยวกูสู้ขาดใจแม่งดิเดี๋ยวกูเสียงดีกว่าครับเดี๋ยวพี่มากระถางกลับบ้านก่อนถ้ามันเข้าป้อมมันอ่ะอย่าไปบวกออกมาเลยมาล่างเดี๋ยวพี่ไปล่างไปช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนโดนลุมได้วันที่2เพื่อนวนถึงว่ามันสู้อยู่เพื่อนเราก็ไม่ไหววะมึงเสร็จกูแน่โอ้ย fucking shit โถสัตว์ทำยากเยอะนะครับคลิปนี้อะไรเนี้ยไอเบนมาช่วยพี่ดิโอ้ชิบหายตีเตาอีกกูขับก่อนเฮ้ยเราตายอยู่อ้าวเลือดจะไม่เต็มมันจะออกท้ายแล้วไม่อะตัวเหมือนกันมันมีตัวเหมือนพี่ด้วยเหรอทีมันอะฆ่าด้วยกันแล้วก็ตายด้วยกันเนี่ยฆ่าด้วยกันตายด้วยกันตายหนึ่งแล้วก็ฆ่าหนึ่งตายหนึ่งแล้วก็ตายแรงแล้วอีหนูมันยืนทำไมน่ะมันยืนทำหาอะไรโอ้จะตายแล้วเบะมาด้านมาด้านล่างกับพี่ดิขึ้นมาผิดตายยังเอาเบะเอาให้ตายเบะพี่ว่าเอ็งเล่นตัวนี้โหดว่ะเอ็งน่าจะเหมาะกับตัวนั้นนะพี่เจอไอ้ควายว่ะเดี๋ยวมาช่วยพี่ดิเบะพี่ไหวไม่ต้องมาตายแล้วพี่ป้อมแป๊บมาแล้วเบะมาช่วยพี่ทีหยอมันจะตายแล้วไปสู้ขาดใจโอ้เบะเอามาดิเบะมันเดี๋ยวใส่มันเอาเบะมันเบะสู้ขาดใจชิบหายเอากับมึงร้านกูเลยนั่นแหละเดี๋ยวกูตายก่อนไงไปบนด้วยไปดูบนด้วยมาแล้วพี่มาช่วยแล้วทำน้องกูเหรอเราเลือดหยอแรงไม่เป็นไร
ช่วยเพื่อนอยู่ข้างบนแล้วก็เล่นได้ตัวบอลโดนตัวนี้เราชอบล้างแม่งเลยเดี๋ยวตัวบอลไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ช่วยเนี่ยเอามาดิโอ้โหพุ่งผิดทางโอ้ยเบรกมันตายแล้วเนี่ยมันตายแล้วเนี่ยมันไงร้านเบรกอีกกูโอ้โหเบรกไม่น่าเลยตายแล้วตายอุ้ยควายไม่ได้พี่ต้องควายผิดแล้วระวังตัวใหญ่ขึ้นพี่โดนควายผิดไม่เจอพี่น้องฝาแฝดเจอพี่เด็กพี่ดิทำไมดิโอ้ยจะรอดไปนะกูเกือบไม่รอดขี่มาเป็นฝูงเลยฉันน้ำชื่อว่าเบรกล่างไปมันจะตายแล้วควายแล้วก็มีตัวเพื่อนที่พี่ไปเนี่ยเอ็งฆ่าได้2 ตัวเลยเนี่ยมันจะตายหมดแล้วเนี่ยกระโดดใส่มันเลยตัวใดตัวนึงอ่ะเอามันเลยเอามันตายเนี่ยมันจะตายพี่น้องมึงอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยเอาตัวนั้นไหมพี่นั่นแหละอย่างนั้นแหละถ้า4 ตาย 4ครับถ้า4 4กูจะมาควายมา5 3 0ตาย3 5 5ได้ไอตัวเล็กทีมันกำลังพังรู้แล้วมันช่วยเร็วมีแค่3 ตัวเองพี่ปัญหาหมดอ่ะมันทรยศแล้วมันทรยศฉันแต่ทำกำลังไม่เหลือสักตัวเลยเพราะคือไม่ได้ทั้งเราไปสู้กับตัวนั้นตัวบอลดีกว่าเพื่อเราจัดการจังหวะดีกว่าเองเป็นเหมือนพี่เลยเวลาเล่นตัวไหนแล้วแม่งฆ่าได้เยอะแม่งชอบตัวนั้นแหละเพื่อนโดนลุมเจอพี่น้องที่ถูกเจอเพื่อนที่ถูกไอ้บอสเหรอจะกำลังแกมันหนีพี่เสียอันติฟรีแล้วแกเดี๋ยวไปล่างเองเบรกไปล่างช่วยกันช่วยไปคลายขวาช่วยกันมันอยู่ในต้นไม้นี่แหละมันออกมาแล้วน่ะอันตีลาได้เบรกมากเลยเจอคนที่เคยหักหลังบอลเอาบอลก่อนมาเอาบอลก่อนมาเอาบอลก่อนเบรกกลับบ้านไปก่อนเลยเบรกกลับบ้านไปก่อนเดี๋ยวพี่ตรวจเวลาให้แล้วเองมาช่วยโหไม่โดนป่ะพี่โดนลุมตายแล้วตายตัวนึงพี่น้องได้ให้เพื่อนจัดการเพื่อนมาเดี๋ยวจัดการคนเหมือนกันก่อนคนเหมือนกันเหรอเยี่ยมเบรกโหดละเวลาใช้ตัวนี้แล้วต้องถ้าเป็นอะไรที่สุดยอดมากมีเสียงเข้าต้องขออภัยนะครับผมไม่มาเอามาเฮ้ยเพื่อนเอาอยู่ไม่เป็นไรเอาตายยังไม่ตายมึงลุมเพื่อนกูเหรอเบะเอามาดิโอ้ยเบะถอยดิฆ่าตายเกือบตายแล้วพี่10 ตาย 4ช่วย0ไม่ได้ช่วยเลยอ้าวพี่4แล้วนี่หว่าไปกลางเลยเดี๋ยวไปกลางกันพี่ไปด้วยเดี๋ยวกระทะกลางล่างตรงกลางต้องกระทะตรงล่างตรงกลางต้องกระทะหยอไหลไหมหูออกไปใกล้2 ตัวโหดละเอาของไม่ได้เลยว่ะคราวนี้แม่งมาบนแล้วเนี่ยเพื่อนทำเหี้ยอะไรอยู่เบะมันดิป้อมแตกแล้วเบะกระโดดใส่มันเลยช่วยคลิปฆ่าคลิปมันไปกำลังไล่เพื่อนเราอยู่ชิชาเฮเดี๋ยวบอกว่ากูฆ่าอีกแล้วมาเร็ว3 ต่อ 3เลยเนี่ยมันมาแล้วหยอเอาโอ้ยตายเป็นอะไรที่อะไรที่มากกูอยากฆ่าตัวปืนแม่งจริงเลยลูกพี่มึงมาบนนะตัวปลอมมันมาบนนะไอ้ควายมันทำอะไรอยู่ไม่รู้อะไอ้เหี้ยแค่นี้มันก็ไม่เดินจับไอ้หำเหี้ยลีลาจังไอ้บอลก็อยู่ข้างล่างไอ้บอลโลกอะข้างล่างอยู่กับเซเบอร์พี่ช่วยเพื่อนหน่อยโอ้ยกดพลาดเพื่อนให้ข้าจะได้ขึ้นมากูช่วยเพื่อนเอามันดิเพื่อนเพื่อนเอามันเพื่อนนัวมากนัวจนมั่วเลยมั่วเลยคล้ายๆกันตัวจบสักทีคลิปกูจะยาว
ก็เอาดิเนี่ยมันมาแล้วอันติใส่แม่งเลยกลัวอะไรเนี่ยเราเอาเดินเข้ามานี่หาเรื่องดีกว่านี่ไงมันเปลี่ยนที่ปะทะกันเยอะจริงๆเลยโดนจนได้สัตว์หูเบะเอาดิพี่กันเอาดิมันค้างอยู่มันค้างอยู่เอามันดิเอาเลยนะเอาแล้วเบะพี่ว่าเองได้วะเบะใช้สกิลใส่มันดิสกิลใส่มันได้แล้วน่ะโอ้โหเอาเป็นไม่ได้อย่างไรครับผมไอเบะไม่ได้ครับผมน่าเสียดายจริงๆนะครับผมไอ้บูโดมาแล้วมากับผีกับปอมตัวเองอะอย่านี่ไงแพ้แล้วไม่รออย่างนั้นเลยเพื่อนก็มันมาล่างมันอยากมาให้มันมาดิจ่อไอ้เบะรักกูไม่เป็นไรเราเป็นพี่น้องกันเราถือว่าเราช่วยกันเลยพวกเราโหดไงดีมันแบบฆ่าเต่ากันตังค์มีเป็นพันแล้วนะเป็นว่าใครชนะพี่ว่าเราอาจจะชนะด้วยเราก็ดันกลับดิเนี่ยพี่เองมาเนี่ยโอ้โหเอาหมดเลยเนี่ยเอาเนี่ยทำไมมันยืนอยู่อ่ะเอาเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเนี่ยมันตายแล้วยังยืนอยู่เลยเองดูดิเนี่ยไอเนี่ยอ๋อมันค้างบ้าไปแล้วคลิปกูแม่งยาวแล้วเอาเป็นว่ายังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมมันจะยาวเกินไปนะครับผมแต่วันสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บโอ้ยกด